plan is the best plan ใช่จ้ะเตรียมตัวออกเดินทางได้เที่ยวลืมบ้านเราออกเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่โครเอเชียประเทศที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้มาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ไม่มีอะไรนี่นะปะแค่นี้แหละพอแล้วแต่เย็นดีนะจบแล้วจ้ะวินาทีและ National Park ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับทะเลสาบสีมรกตที่พริตวิเซ่ดูดิถ่ายยังไงอ่ะก็คือแบบสวยเนาะแต่ยังไม่จบแค่นั้นพบกับไฮไลท์สำคัญของทริปนี้เพชรจะพาทุกคนไปตามรอย Game of Thrones เราจะไปตามหาแม่มังกรว้าวเย็นเป็นทริปที่จัดเต็มทั้งเที่ยวทั้งกินฉบับคนโลคอลไปรับชมกันได้เลยขอบคุณชายหนุ่มที่ร้านกาแฟมากเลยนะคะที่แนะนำให้ค่ะ Thank you Antonio for recommendation ไม่ใช่บอกในคลิปบอกในวอทแอปตอนนี้เราอยู่ที่ซาเกร็บประเทศโครเอเชียกันแล้วค่ะ เย้วันนี้พร้อมเที่ยวแล้วท้องฟ้าสดใสแจ่มใสแดดออกจบแล้วกับความหม่นหมองมัวหมองที่สโลเวเนียนะคะอาทิตย์นี้เป็นต้นไปแดดออกแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือได้เวลาเดินค่ะจากลูเบียนานะคะมาซาเกร็บแล้วก็นั่งสลิกบัสมาประมาณ2 ชั่วโมงค่ะมาถึงในเมืองแล้วก็จอง Airbnb ตึกข้างหลังนะคะเดินมาประมาณ10 นาทีดีทุกอย่างยกเว้นไม่มีลิฟต์แต่คุณนะเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าไม่มีลิฟต์ในรีวิวใช่เพราะว่าฉันก็ช่วยยกได้คุณน้าช่วยยกได้แต่จริงๆอ่ะชอบที่นี่นะห้องพักดีมากคืออยู่ได้เลยเทียบกับหลายๆที่ทุกที่ที่มาตอนนี้อันนี้ดูสบายดูโปร่งสุดเนาะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวที่สุดอันอื่นเราแชร์กับเขาเลยเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะพี่มิ้วไปตลาดที่ปิด3 โมงค่ะตอนนี้2:50ไปซาเกร็บก็เป็นเมืองหลวงของโครเอเชียนะคะถ้าบินมาลงก็ต้องบินมาลงซาเกร็บนี่แหละเมืองเขาจะแบ่งเป็น lower town กับ upper town นะคะวันนี้จะเป็นวันที่เรา explore ในเมืองพรุ่งนี้จะมีพี่2 คนมารับเราไปโรดทริปแล้วจบสิ้นกันสักทีการยกกระเป๋า แล้วตอนนี้นะคะมาเที่ยวโครเอเชียเราใช้ Schengen Visa ได้แล้วสบายมากไม่ต้องทำวีซ่าแยกแล้วนะคะตั้งแต่ปี 2023 ที่ผ่านมาปีนี้ก็เลยโชคดีเลยเที่ยวสบายสุดๆเลยค่ะในที่สุดก็ได้เจอแดดแล้วเขาถือว่าโอ้โหร่างกายชีวิตที่มันมีแดดนี้แบบมันดีจริงๆมันไม่หมดหมอกแดดแต่ว่าแบบลมเย็นแล้วก็มีลมใช่ก็คือไม่ได้ผิวแห้งแบบไม่ได้ร้อนแสบแต่ก็มีความเย็นๆอยู่นะคะอย่างเงี้ยเราจะทำให้ดำเพราะไม่หลบแดดเลยโอ้ยคันนี้คือขึ้นมาเลยระวังไม่รู้ว่าเขาจะมาชนเราเลยปะเนี่ยโอ้โหของเราสีน้ำตาลจริงเหรอเพิ่งเคยเห็นช็อตขนาดนี้พี่มาดูดิพี่เข้ามาดูดิม่านตาตัวเองทางเข้มนะเอ้ยก็ไม่เข้มมากว่ะมันต้องมองไปที่กระจกเหรอใช่พี่ต้องมองที่กระจกมองตรงห้ามมองไฟโอเคเมื่อกี้มองไฟเหรอก็มองตรงแต่ก็แสบอ่ะก็หลบๆหน่อยแล้วก็หันข้างนิดนึงก็จะเห็นชัด Iris Gallery นะคะเขาก็จะเอาม่านตาของเรามาทำเป็นงานอาร์ตเห็นปะล่ะมันไม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพวกเรามันแบบตาน้ำตาลใช่มหัศจรรย์เนอะเนี่ยม่านตาเห็นไหมว่าม่านตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยวันนี้องคาซูจินี่แบบนี่มันน่าจะเป็นรวมแบบคนสำคัญนำทางไปไหนต่อคะไกด์เดี๋ยวเราจะไปที่เซนต์มาร์คค่ะเซนต์มาร์คคืออะไรคะที่มีรูปธงชาติใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่รถรางที่สั้นที่สุดในโลก แค่66 เมตรเท่านั้นรถรางนี้คือไว้ทำอะไรพี่มิวเอาไว้เชื่อมระหว่าง upper town กับ lower town
Upper Town คือเป็นเมืองเก่า Old Town แต่ Lower Town คือเป็นเมืองใหม่ แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนที่เขาบอกว่ามันเป็น most colorful street คือแบบมีความโบฮีเมียนฮิปๆแหละ เพราะว่ามันมีร้านเหล้าเยอะมาก ร้านเหล้าทั้งหมดเนอะ ร้านเหล้าทั้งหมด แต่ไม่มีคนเลยเนอะคนน้อยวันนี้ หรืออาจจะยังไม่ถึงเวลาออกมาดื่ม ตอนนี้เพิ่ง3 โมงอะคนน่าจะเริ่มออกมาตอน6 โมงครึ่งไหม เป็นไปได้ดื่มหลังเลิกงานเนอะ เดี๋ยวเราเจอกันเย็นนี้ที่ถนนนี้ เพชรจะมาทิ้งพี่ไว้ เพชรจะมาทิ้งพี่ไว้หรือเพชรจะต้องมาลากพี่กลับ เดี๋ยวคอยดู นี่นะทางขนทางสู่อัปเปอร์66 เมตร หรือเปล่า ไม่ใช่ยังไม่ถึงใช่ไหมนี่คือทางไปรถรางไป นี่คือทางไปเชิร์ต เอาทางไปเชิญโอเคก้าวโอเคสบาย พวกอะไรอะแมว พี่กลัวปะเนี่ย แมวอยู่ตรงนี้เหรอ คือน่าจะเป็นแบบแมวจรหรือเปล่า Please do not feed cats outside their bowls or on the floor ก็คือเหมือนเขาก็คงเหมือนน่าแถวเนี้ยเราเห็นแมวเยอะเขาก็เลยคง เขาน่าจะออกไปเที่ยวเล่นอยู่ ให้แมวอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็บอกว่าอย่าให้อาหารแมวเลียราดให้ในบริเวณที่ในชามเท่านั้นเขามี Facebook คนดูแลเขียนไว้ด้วยนะคะ ที่นี่มีความ diversity สูงมากแมวองุ่นอยู่ด้วยกันนะคะ อ๋อฝั่งนี้ก็มีเยอะเลยทุกคน น้องเหมียว แต่ว่าน้องๆอาจจะหลับอยู่ข้างในหรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นแล้ว คือเวลาเลี้ยงแมวอ่ะมันก็จะมี2แบบนะคะระบบเปิดกับระบบปิดภาษาไทยซึ่งที่เรียนมาก็แนะนำให้เลี้ยงระบบปิดนี่แหละ100%ก็คือให้น้องอยู่ในบ้านออกไปข้างนอกก็อาจจะไปเจอตัวอื่นไปสู้บาดเจ็บกลับมาหรือว่าติดโรคมาได้นะคะแต่สิ่งสำคัญคือต้องทำวัคซีนน้องแมวให้ครบนะคะทุกคนจะเปิดหรือจะปิดก็แล้วแต่เจ้าของค่ะถึงแล้วนะคะโบสถ์เซนต์มาร์กเราว่าอันนี้สวยมากดูเหมือนเขาน่าจะแบบมีการบูรณะหรือรีโนเวทเรื่อยๆเลยคือมันขาวสวยแล้วหลังคาสีสดกระเบื้องสวยมากอ่ะน่าจะเหมือนเพิ่งทำไม่นานหรือเปล่าแบบว่ารีโนเวทอีกรอบเราว่าอีกอย่างที่แยกระหว่าง upper กับ lower town ได้คือถนนนะมาข้างล่างมันจะเป็นถนนยางมะตอยอันนี้ข้างบนมันเป็นหินประเทศโครเอเชียนะคะก็มีอายุเท่าประเทศสโลเวเนียเขาเป็นประเทศใหม่ที่แยกออกมาจากเชโกสโลวาเกียในปี 2534 ตามที่บอกว่าเด็กกว่าเพชร1 ปี และก็เพิ่งใช้เชงเก้นวีซ่าได้นะตามที่บอกดีใจก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะเพชรว่าน่ารักอ่ะเมืองแถวนี้ผู้คนดีด้วยคือมาโครเอเชียนี้รู้สึกว่าเห็นอพาร์ตเมนต์ดีๆเห็นทางสวยๆบ้านเมืองแบบน่ารักเป็นระเบียบสะอาดคนก็ไนซ์ค่ะแล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วยมีฟรี Wi-Fi นะจ๊ะที่มิวมีฟรี Wi-Fi นะพามามิวเซียมแปลกๆอันหนึ่งชื่อว่า Museum of Broken Relationship ค่ะมิวเซียมคนอกหักอ่ะก็คือเขาบอกว่าในนี้จะมีของที่ได้รับการบริจาคมาจากทั่วโลกเลยของผู้หลักที่เลิกกันนู่นนี่นั่นนะคะค่าเข้า€7ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ยังลบเหรออันนี้ก็น่าจะเป็นจุดถ้าเดานะคือจุดต่างๆตรงนี้ก็คือที่เขาเป็นประเทศที่เขาบริจาคมาเมืองไทยยังไม่มีนะแต่สิงคโปร์มีนี่ this map shows our exhibitions worldwide since 2006 นี่ก็จะเป็น museum shop you are my everything not เขาก็คง encourage ให้เรารักตัวเองแหละทุกคนสุดท้ายแล้วนะนี่ค่ะ love break repeat เป็นสัจธรรมนะคะรักเลิกวนไปจนกว่าจะเจอคนที่ใช่นั่นเองแล้วคุณล่ะเจอหรือยังคะก็ได้พาเรามาถึงสถานีรถรางนะคะที่สั้นที่สุดในโลกมีความยาวแค่66 เมตรเพื่อที่จะลงไป Lower Town ใช่ไหมหรือจะเดินลงก็ได้ใช่ปะก็จะเป็นวิวมุมสูงอีกด้านหนึ่งของเมืองนะคะ
นะคะ ทุก 10 นาทีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงค่ะ 0.66 single ride ตามระยะทาง thank you ซื้อตั๋วแล้วนะคะ ลง 1 เที่ยว 66 เซนค่ะ ก็คือรถรางนะคะเขาก็จะมี 10 นาทีเลย จริงๆก็คือเดินได้นะ แต่ว่าจะทำตัวเป็นทัวริสต์นี่คันนี้ลงแล้วนะคันต่อไปกำลังขึ้นมา นี่มันก็จะตีดบอกวันและเวลา เฮ้ย private ว่ะ จบแล้วจ้ะวินาทีถึงแล้วค่ะ ได้เวลาลง อุโมงค์เราเดินไปอุโมงค์ได้ เพราะว่าอุโมงค์นี้มันเป็นอุโมงค์ที่ใช้ตอน World War II สงครามโลกครั้งที่ 2 โอเค เอาไปอุโมงค์ ใช่ ตรงไปข้างหน้าก็เป็นเหมือนช้อปปิ้งสตรีทแล้วเนาะ ใช่ นี่เหรอ จบแล้วเหรออุโมงค์ Tunnel Brick Entrance to 3 ยังไม่ถึงนะ อ๋อ งั้นอาจจะไปทางนี้เนาะ โอเค นิดเดียวเอง อ่ะ ไปจ้ะ ลองดู แล้วมันทะลุไปไหนอะเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ใช้เป็นช็อตคัทระหว่างเมืองเฉย อ๋อ เมื่อก่อนคงแบบเกี่ยวกับสงครามเนอะ แต่ก็ไม่มีอะไรนี่อ่ะปะแค่นี้แหละพอแล้ว แต่เย็นดีนะ อยู่ได้เลยตรงนี้ ช้อปปิ้งสตรีทอัมสเตอร์ดัมเลยค่ะ ตรงนี้ก็พอเป็นโลเวอร์ทาวน์เป็นเมืองใหม่นะ เห็นไหมว่าถนนหนทางต่างๆ คือมันเหมือนวางแผนมาแล้วอะอย่างดี รถรางวิ่งผ่านกลางเมืองนะคะ แล้วก็จะเป็นช้อปปิ้งสตรีทรอบๆเป็นแบบทิปิคอลผังเมืองของยุโรปในเมืองหลวงนี่เลย ไม่ทันไรก็คืออีกแล้วโดนทั้งคู่ช้อปปิ้งมาเช็คอินซาร่าสาขาซาเกร็บนะคะซาร่าที่นี่ราคาดีกว่าที่ไทย แต่ว่ามันจากรีฟันมันต้องมีมินิมัลสเปนนะจะมียากมากเลยเนอะ ๆใช่เหมือนวันก่อนที่ไปมิลานแล้วต้องซื้อรองเท้าแล้วก็คือถ้าซื้อไม่ถึงที่เขา ร้อย ให้สป เท่าน ไหร่อ่ะก็คือไม่ได้แท็กรีฟันเดี๋ยวนี้โหดอ่ะ เรามาอยู่ตรง National Theatre หรือว่าโรงละครแห่งชาติของโครเอเชียนะคะ เมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนตรงก่อนลงรถลากอ่ะ มันมีโปสการ์ดรูปนี้ก็เลยถามเพราะว่ามันคือที่ไหนก็สีมันสวยมากเลย Tell me why you couldn't even try to meet me halfway. I gave you all I had, but it didn't seem to be enough. เจอร้านไอติมชื่อ Melt นะคะ ก็เลยเลือกมาคนละรสเป็น salted choco กับ pistachio ซึ่งไม่เหมือนร้านอื่นดูมีความไม่ได้เจลาโต้ขนาดนั้นไหมแล้วก็ตัว pistachio มันจะมีความหวานแล้วก็มีความดึบๆมากกว่าอื่นด้วยแปลกดีค่ะอร่อยใช่ไหม ที่นาทีโอเขาใส่เป็นทั้งเม็ดเลยอ่ะจริงมันเลยมีแบบ จริง ละ ป้าเดี๋ยวเราจะไปกินขนมต่อข้าวยังไม่ต้องกิน สิ่งนี้คืออะไร เขาบอกว่ามันเป็น traditional ขนมอ่ะ dessert ของที่นี่ใช่ไหม you will find inside the most traditional dessert Take all these things I know, even take the take. ขนมเหมือนใส่ไส้มีหลายรสชาติ เราเลือกเป็นรูบี้มานะคะ เป็น black raspberry ชิมดีเหรอ ดีเหรอ มันอุ่นอ่ะข้างนอก เอาเหรอ นี่ไส้คือแบบเยิ้มเลยข้างในงงอ่ะ กินแล้วก็งง ชอบไส้นะ ชอบไส้แต่ว่าไม่ค่อยชอบแป้งอ่ะ ชอบไส้ แป้งมันเหมือนมีกลิ่นแล้วก็หนักๆหน่อย ไส้อร่อย ๆไส้อร่อย มาอยู่บนขนมปังจะดีมาก
cheese and roasted peppers. เราสั่งเป็นเปปเปอร์อ่านว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ Dolce ใช่ไหม เหมือนอารมณ์ลาซานญ่าใส่ชีสมาจุกๆ อบสดใหม่ทุกหม้อ ข้างล่างมีไข่อ่ะ มันมีความแบบอยากได้ทาบาสโก เพราะรสมันเพลนไปไงรสมันแบบชีสเนอะไข่ มันไม่มีความแซ่บกับแป้งเขานุ่ม อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองเขาเลยนะร้านเนี้ยพวกคุณมีแค่เมนูนี้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาหน้าอะไรท็อปปิ้งอะไร มีข้าวกับหวานใช่ปะ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ ก็นุ่มแป้งมันนุ่มมาก เค้กกำลังทำอะไรคะ นี่นะคะ มีเครื่องคั้นน้ำส้มสดเลย ก็เดี๋ยวเราเลือกขวดใหญ่กันเรามากินทีมนี้กดขาวไปเลย คั้นเมื่อสั่ง ไม่มีการสั่งทิ้งไว้ออเดอร์สดๆนี่เนาะเราต้องให้คุ้ม เอาให้เต็มสิคะ หลังจากหลับเต็มอิ่มเมื่อคืนนะคะ ห้องเมื่อคืนคือสบาย หลับป๊อกไปเลยวันนี้ประมาณ 10 โมงละเรามาเดินเล่นที่ตลาดกันนะคะ ก็อยู่ตรงจตุรัสตรงที่เมื่อวานมีคนเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงนั่นแหละดอกไม้เขาก็จะขายช่วงเช้าหอมมากน่ารักมากแต่ว่าที่เนี่ยมีความคล้ายอัมสเตอร์ดัมนะแต่ไม่ได้มีคลองที่แบบว่านั้นหลอกไปรอบๆเมืองเนอะแต่ว่าทางรถรางแล้วก็แลนด์สเคปของที่ขายที่นี่น่าจะตียุโรปก็มีความคล้ายกันไปหมดแหละแต่ว่าผู้คนก็จะต่างกันออกไปนะแต่ว่าพอแดดออกเนี่ยมันมีความไลฟ์ลีมากน่ารักสุด I still think about you. 'Cause baby, yeah, I didn't forget you. ๆตรงนี้พอเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเป็นโซนผลไม้แล้วก็ของกินแล้ว แบบเป็นผลไม้สดๆทั้งนั้นเลย มีชีสด้วยนะคะ แต่ว่าตลาดเลิกวายแล้วเราว่าเขาก็คือคงขายตั้งแต่เช้ากว่านี้แล้วแต่นี่เราปาก็ 10 โมงแล้วค่ะ And I know we both made a brand new start. คือเขาก็แยกโซนเลยนะว่าแบบตรงนี้ผักตรงนี้ผลไม้แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะแซ่บกลับไปเชอร์รี่ดูเป็นผลไม้อันนี้อ้าวเรากลับมาเจอกันแล้วพี่มิวเชอร์รี่น่ากินว่ะเชอร์รี่ดูดีมากอ่ะ จริงเธอได้อะไรไปอ่ะ ไม่ได้หรอกเพชรอยากกินเชอร์รี่เขาชอบ ใช่เราจะมีเชอรี่เรา อันเนี้ยเอาอะไรอ่ะ มันเหมือนจะ แพรผสมกัน อันนี้ก็จะเป็นวิหารที่ซ่อมอยู่นะคะ แต่น่าจะซ่อมมานานมากแล้วทุกคนในโปสการ์ดที่เห็นก็ยังเป็นรูปที่ซ่อมอยู่เลยนี่ตลาดก็จะอยู่หน้าวิหารตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดินกลับเข้าไปต่อ นี่ก็จะมีโซนตลาดปลาด้วยนะคะ อยู่ในห้องแอร์แต่เขาก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากดูดิข้างล่างตรงนี้มันจะเหมือนมีลงไป1 ชั้นนะฉะนั้นน้ำมันจะไม่ค่อยขังออกมาน้ำมันก็จะระบายไปเลย กุ้งนี่คือได้กินตลอดเลยนะคะเปลือกเยอะแต่ว่าเนื้อน้อย Single please Single please for here to go. for here Sure. ร้านงงว่ะอยู่ในตึกเก่าๆแต่ว่าร้านอย่างเจ๋งมีป่ะไปยุโรปนะคะ ถ้าวันไหนที่อากาศดี ทุกคนจะพร้อมใจกันนั่งข้างนอกนะคะที่ข้างในเลยแบบว่างไปหมดเลยเดี๋ยวเรานั่งข้างนอกกัน Or you wanna move here? It's okay. I can take this. Whatever you shoot first. No, you're good. You're good. Because I'm having some more people coming. How many of you are here? Just two. How many people? Do you want like 3, 4? Do you mind switching? Cool. It's okay. No worries. Cheers. เขาก็คือเล็งไว้เหมือนกันนะ ฉันก็คือเล็งตรงนี้ นี่นะคะพี่มิวพามาร้านกาแฟที่ชื่อว่าลูน่าไม่ใช่ลูต้าเร็วลู What is your Luta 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 นี่เราสั่งเป็นไอซ์อเมริกาโน่นะเพราะวันนี้เริ่มร้อนแล้ว สีมีความอ่อนนะเนี่ย เราเป็นซิงเกิลช็อตที่มีเป็นดับเบิลช็อต เราชอบมากเลยอ่ะ ใช้หลอดแบบนี้อ่ะ เป็นหลอดแก้วเนอะก็คือ reuse ใช่ เอาไปล้าง ใช่
ซึ่งดีนะพอเรารู้สึกว่าหลอดกระดาษอะกินแป๊บเดียวมันเปื่อยหมดแล้วอะแล้วก็พลาสติกก็เฮ้ยพี่มิวมันได้นะเว้ยเราอุตส่าห์เปิดให้แล้วเขาก็คือมีจักรยานอยู่ข้างหลัง จะถอดฟันต่อหน้า เธอต้องถอดฟันปลอมต่อหน้าเขาอีกแล้วอะ I could really use a change of scenery. Yeah, everybody smoking all the ไม่ green. ควรกินเยอะแต่ง่วงนอนตั้งแต่6 โมงเย็นนะ ใช่ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคือเราช่วงนี้เราถือว่าเรากินกาแฟหรือมัทฉะแล้วเราหลับได้เลย เราไม่มีแบบความตื่นหรืออะไรเลยงงตัวเองมาก แล้วก็สั่งซิงเกิลแต่ว่าเหมือนกินน้ำเปล่ามีความหอม Be a hater like you. It could right. กำลังเดินไปกินอาหารเที่ยงกันนะคะ ยังอยู่ที่ซาเกร็บโดยพ่อหนุ่ม1 คน ใช่พอดีเมื่อกี้ไปกินกาแฟแล้วก็แบบเขาแนะน เขาดูเป็นโลคอลที่แบบ ใช่ เทสดี ใช่ แล้วเขาก็แนะนำร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านโลคอลที่เขามากินบ่อย ำเขาบอกว่า มาจองให้ด้วย ให้บอกชื่อฉันไปเลยนะว่าฉันแนะนำมา แล้วเขาบอกร้านกาแฟที่เรากินเมื่อกี้เป็นร้านที่เขาชอบที่สุดในเมืองเลย แล้วเขาก็ไม่อยากบอกใคร ใช่เพราะเดี๋ยว เพราะ ทัวริสต์มาเยอะ แต่เรา จริงๆ คนพบ เราหา แล้ว เอง ใช่เราดัคนพบแล้วจ้าก็คือกลับมาที่เดิม ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ จำ ที่บอก ชื่ไม่ ว่า ได้ให้ the เพชร most ขึ้น colorful the most colorful street ใช่ ที่มีร้านอาหารเยอะๆค่ะ พี่มิวกินตับดิเพชรอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ที่คุณแอนโทนิโอเขาแนะนำ อุ้ยนี่คือแบบต้องกินกับเขาเรียกตับทอดกระเทียมอ่ะตับต้อง ไหน กินกับ ข ก อ ระ ดู เที ห ย น่อ ม ยดิขอดูโอเคชิมดีไหมอ่ะขอชิม1 คำมาขอชิมนิดนึงใหญ่โคตรอ่ะมันเป็นตับวัวลูกวัวอ๋อเหรอคะวิวลองทานเนื้อไก่อร่อยเลยอร่อยมากเหรออร่อยเหรอ นั่นคือตอนแรกที่เราจะสั่งเขาเลยบอกว่าอินเดียนฟูดหรือเปล่าแสดงว่าแบบคนสั่งเนี่ยชื่อน่าโทรเลย แต่อันโตนิโอแนะนำโทมิโอก็อร่อย อันนี้คือหวานแบบหวานผักมาก หวานแบบไก่นุ่มมาก มีความคล้ายซุปไก่ ชอบมากเลยอ่ะ ที่เมืองไทยมันอร่อย เขา มาก ใส่คะแนนใจมาก ขนม แน่นอน ขอบคุณชายหนุ่มที่ร้านกาแฟมากเลยนะคะที่แนะนำให้ค่ะ Thank you Antonio for recommendation ไม่ใช่บอกในคลิปบอกในวอทแอปกินเลยค่ะ อันนี้เป็นของหวาน อันนี้เป็นไส้อะไรอะคะพี่จัน blueberry ไหมหรือ raspberry ราสเบอร์รี่ คือว่ามันจะดีมากถ้ามันได้ทานกับ ไอติมวานิลา And my dandelion love is gonna reach your heart. สดชื่นเปรี้ยวกำลังดี แป้งดีมาก อร่อย ถ้าได้ไอติมวานิลาคือเพอร์เฟกต์แล้วมีวิปครีมอีกนิดนึง ให้เลยจบ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ พิซซ่า พิซซ่า ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลงจากรถเดี๋ยวให้ดูวิธีการบรรจุกระเป๋าเข้าไปในรถ โอเค โคตรเก่งอ่ะ เก่งมากอ่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ โอเค let's go นี่ก็คือรถของเรานะคะสำหรับรถทริป 10 วันในโครเอเชียได้เป็นน้องคุณใด ทำอะไรอยู่คะเนี่ย นี่เป็นพริตตี้ขายรถหรือเปล่า เอาไหมอร่อยนะ เอาแล้วหยิบไปเลยเหรอ ไม่กัดเลย กัดเลยหวานมาก เดี๋ยวจะเปิดหลังรถให้ดูแต่คงไม่ใช่ตอนนี้ แต่ทุกคนดูของหลังรถตอนนี้ สิ่งนี้คือเสี่ยงมากกระติกน้ำเพชรที่จะลงมานี่อื้อหือแน่นมากๆค่ะ 4 คนนะคะคนใดคือซ่อน parking payment no drone no drone
แต่งตัวแบบนี้บ่งบอกเลยว่าอยู่ที่ไหน National Park นักเดินป่าที่แท้ทรู ขอดูฟิตติ้งหน่อยค่ะ กี่โมงแล้วคะตอนนี้4 โมง 4 โมง มาถึงแล้วค่ะ ที่อยากไปที่สุดเย็นไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ แต่ เพ เรา ราะว่า ว่าเวลา เย็นกำลัง 4 โม ดี งกำลังดี เพราะหมดเวลาที่เรา แดด เที่ยวที่อเมริกา เราจะไฮตอนเย็น จริง ไฮกลางวันมันร้อนมากค่ะ ใช่ แล้วเช้าเราก็ไม่ตื่น ใช่อยู่ที่ Prudhoe National Park นะคะเขาบอกเป็นพาร์คที่ใหญ่ที่สุด เก่าแก่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดของโครเอเชีย ใช่ ที่นี่จะมีเลคทั้งหมด 16 เลค มีเทรลให้เดินเยอะมาก ซึ่งวันนี้เราจะ เราห้ามพูดว่าไทย ไม่มันก็คือเป็นเดิน เดินเส้นทางชมธรรมชาติ ใช่เส้นทางชมธรรมชาติ มีทั้งยากและง่ายปนกันไป อยู่ที่ว่าจะเลือกรูทไหนนะคะ ก็ที่นี่เป็นที่ที่อยากมาที่สุดแล้ว ที่จอดรถก็ชั่วโมงละ 1.5 ยูโรค่ะ รับปัดตอนข้างหน้าแล้วก็ค่อยออกมาจ่ายตอนกลับ จะให้ดูว่าอันนี้คือโลโก้น้ำตก แต่เรามองไกลๆเหมือนแบบราเมงอะ เหมือนซูดราเมงขึ้นมา วันนี้ฟ้าสวยมาก ใสแจ๋วจบสิ้นสักทีความมัวหมองที่ผ่านมา Yes please for Just a moment, wait. For adults. yes for For adult today, for one day. for one day yes มันจะมี 2 ราคาทุกคน ก่อน 4 โมง 40 ยูโร หลัง 4 โมง 25 ยูโร เรามาหลัง 4 โมง แล้วก็พักเปิดถึง 2 ทุ่มนะคะ ซื้อตั๋วได้เป็น last minute last time ก็คือตอน 5 โมง ราคาดี ตั๋วถ้ามาซื้อตอน last minute จะได้ราคา20 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก่อนที่ตรงเนี้ยเขาปิด แต่ไม่พักปิด 2 ทุ่ม แต่ว่าเขาปิด 5 โมงปิด 5 โมง ใช่ Thank you have a nice day เย้ได้มาแล้วราคาดี รู้สึกดีมากไหนขอดูตั๋วหน่อยพี่นิ้ว แจกบัตรแจก จอดรถตั๋ว แจกบัตรชาเด็กๆคณะศึกษา ไปค่ะทุกคนพร้อมไหมคะคณะทัวร์เย้คณะทัวร์ที่นี่คือมีรูทให้เดินเยอะมาก อยากเดินสั้นเดินยาวเดินยากเดินง่ายมีหมดนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีแมพให้แมพเขาขายแต่ว่าเพจว่าใช้ All Trail ได้ตามที่เพจใช้ประจำไม่ได้สปอนนะคะ แต่ All Trail ดีจริงๆแล้วก็ดาวน์โหลดออฟไลน์แมพมาด้วยคือพอเรามาเย็นมากมาเวลานี้เพจว่าเพจอาจจะไม่ได้เดินรูทที่ไกลที่สุดทั้งหมดนะคะจะมีรูทตอนแรกที่ดูไว้เป็น Upper กับ Lower Lake 15 กิโลแต่ว่าคิดว่าแค่มาชมบรรยากาศอะก็โอเคมากแล้วอะคือเข้ามาแล้วอากาศดีมากเย็นมากชิลมากเอาหมวกปิวไปแล้วจ้าแล้วก็จะมี A B C K อยากเดินใกล้เดินไกลเดินครบตรงไหนก็คืออันนี้คือแล้วแต่เราได้เลยมันจะมีให้นั่งเรือชมทะเลสาบได้ด้วยนะคะนี่ก็แล้วแต่นะว่าจะเลือกรูทไหนแต่เห็นว่าพี่วิวจะเลือกอัน B นะคิดว่าไม่ A ก็ B นั่นแหละคือพี่มิวบอกว่าไม่ให้บอกพี่2 คนเขาว่าเรามาให้บอกว่าแค่มาเดินชมน้ำตก จริงอ่ะเดินแป๊บเดียวก็เสร็จเพราะว่ามันเป็นแบบทาง มันเป็นทางไม้เนาะโนโดรนอดบินโดรนเลยไงน้ำตกอยู่ตรงหน้านะคะจริงๆคือไม่ต้องเดินเยอะก็คือสวยเลยโอ้โหคน look at the view นี่เลยโอ้โหสุดยอดมันยิ่งใหญ่มากจริงๆดีใจมากได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วเราอยู่ตรงนี้ความยาวตรงเขาก็จะมีบอกว่า view to the Black Sea ข้างหน้านะคะเรียกว่า Black Sea อ๋อคือน้ำตกนี้มันก็จะเหมือนไปออกที่ทะเลนะคะความยาวไปอีก 2,000 กว่ากิโลเมตรไปเรื่อยๆเลยคือถ้าบอกว่าโครเอเชียสำหรับเพชรอะอยากมาทำอะไร1อยากมา Prudhoe National Park อันเนี้ยมาดูน้ำตกอันเนี้ยเพราะทุกคนบอกมันสวยมาก2อยากไปดูบอฟดิกตามรอยเกมออฟโทรนนะคะเพราะเราก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ Oh, it's hard to shake off, but trust me now that you will look back on it. ตรงข้างล่างตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเลคที่เนี่ยมีทั้งหมด16เลคนะคะมันยิ่งใหญ่มากแล้วน้ำมันสีสวยมากมาเร็วเป็นไงประทับใจสวยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ทางเดินดีมาก ใช่ไม่ต้องกลัวเดินได้ทุกคน จริงทุกเพศทุกวัย ไม่ต้องแต่งตัวเดินป่ามาเลยมาธรรมดาได้ แต่ เล ว่าย รองเท้าควรจะ มีโซนผ้าใบ ควรเป็นผ้าใบ ใช่ลื่นเลยพูดยังไม่เลยลื่นเลยไม่ต้องกลัวเดินได้ทุกคน มีป้ายห้ามให้อาหารปลาแล้วก็ห้ามให้อาหารเป็ดนะคะโอ้โหสวยมาก
สวยมาก นี่มันน้ำแบบคริสตัลเคลียร์ของจริง We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Yeah, you leave me wondering what it's like to feel your skin. I will keep on trying till you give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. ตอนนี้เดินมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยู่ในเฉดอากาศสบายเย็นเลย Think that I'm addicted to this, can't resist to be a little risky and go for it, cause I want you close. I'm so exposed when you're keeping me wondering. You know I'd do anything to be in your arms again. So give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me a sign. Just give me one more. ไกด์อธิบายหน่อยค่ะ ไกด์ ไกด์ ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรง Lower Lake นะครับเราจะอยู่ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรนะครับมันจะมีเขาเรียกว่า Too Far Barrier อยู่แล้วก็ อ้าว เบิ ไม่ ร์ ใช่ กับ ทูน่าเหรอ ทูน่ามันจะว่ายทวนน้ำ ตอนนี้เริ่มงงแล้วอันไหนความจริง ดูดิถ่ายยังไงอ่ะ ก็คือแบบสวยเนาะ มันฟ้าแบบ สวยหมดเลยอ่ะ มันเป็นเทรลที่เหมือนมาเดินพักผ่อนหย่อนใจ จริง ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเดินอย่างเดียวชิลเวอร์ Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. อ๋อก็เดินมาไกลแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้คือไกด์จะพาไปทางไหนต่อคะ น้องถามสมาชิกนะคะ เฮ้ยแต่ไปตรงนั้นต่อดูไหมมันมีเรือล่องเรือในทะเลสาบอะอ๋อเราเข้าใจละที่เขาว่ากลับทางเดิมเพราะว่าเขาจะได้เดินเลียบเลกไง ถูกปะล่ะ ถ้าสมมติว่ากลับ A ที่ไม่เลียบเลกอะมันก็จะเข้าไปในเขาแล้ว Follow me home. I know I can't make you mine. Yes, our ransom was broken. ตอนนี้พักครึ่งนะคะ พักเบรกทุกคนจะกินไอติมกันนะคะ มาเลือกไอติมกันครับ เดี๋ยวจะเอา โอเค ไอติม ค่ะ รสอะไรเดี๋ยวมาเลือกดู โอเคค่ะ จะนั่งเรือ อธิบายสิ จาก P2 ไป P3 P3 ไป P2 ไกด์ไกด์ 2แล้วก็เสร็จปุ๊บเดิน ไป P1 K เดินไป P1 ก่อนแล้วก็ชัตเตอร์บัส อยากฟังฉันเลยเพชรอธิบาย ไกด์เธอเป็นไกด์นะพี่ ฉัน มิว จำทางได้แล้วไง ฉันทำในหัวได้ โอเค สรุปนะคะทุกคนจากจุดนี้ที่เราอยู่มีร้านขายของที่ระลึก มีไอติมขายแล้วก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะคะ และจากจุดนี้เราก็นั่งเรือไปอีกจุดหนึ่งได้ เพื่อที่จะข้ามกลับไป ใช่ค่ะ เรือมาแล้ว ด้านนี้ ไปขึ้นเรือกันค่ะ เรือรวมอยู่ในตั๋วที่เข้ามาแล้วด้วย เป็น 25 ยูโรที่คุ้มมากเลย ทั้งเรือชัตเตอร์บัสเดินสบายทางดี คือต้องให้เขาจริงๆ คุ้มค่ามากจ่าย40ก็คุ้มเนอะแนะนำให้มาแบบเรานะคะ ถ้าหน้าร้อนมาตอนเย็นค่ะกำลังดี The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. จริงๆแล้วถ้าเดินไปถึงตรงสุดนู้นอ่ะก็สามารถนั่งบัสซีได้สุดเดินสุดข้างบนนู้นเลย อ๋อเขาก็มีบัสพาลงมา ใช่ อันนี้เรียกว่า panoramic พาโนรามิก panoramic vehicle ก็คือเห็นรอบด้านแบบนี้ อ๋อโอเค จริงๆ คือเหมือนเดินแค่วันเวย์เนาะ ใช่ แล้วก็นั่งกลับมา แล้วก็นั่งบัส สบาย คนที่เดินก็เดินได้ บ้าบอมากใน National Park กุญแจก็ยังตามมาหลอกหลอน มีทุกที่จริงๆ ตอนแรกคิดว่าดีเนาะที่นี่ไม่มีคนมาล็อกกุญแจแล้วมี กลับมาแล้วนะคะจุดเริ่มต้น ไกด์สรุปสิคะว่า เส้นทางที่เราเดินคือเส้นทางไหนนะคะ เส้นทางที่เราเดินคือเส้นทาง B ซึ่งเป็นอันที่ดีที่สุดเนาะ ใช่ เพราะว่าเส้นทาง B อ่ะมันจะเป็นเส้นทางที่ใช้เรือด้วย อืม ก็คือมาดูตามแผนที่นะ ได้ค่ะ ตอนแรก
เราเริ่มที่นี่เอะ ไหนนะคะ ตรงนี้คือเราจอดรถตรงนี้ อืม เสร็จปุ๊บเราก็เดินตุ๊ดไม่ใช่ อ้าว เราเดินไปทางนี้ นี่เอาใหม่ ไป เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เดินตามเส้นทาง A ตืดมาตรงนี้ อันนี้คือไม่เห็นนี่มันไม่ใช่แล้วเราก็เดินไปตรงนี้ไงเอาใหม่ 3 2 1 จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยใครเป็นไกด์กันแน่งง อ่ะ 3 เรา 2 1 เริ่มจากตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็เดินเส้นนี้สีแดงอันนี้ ใช่ ตืด แล้วเราก็มีตรงนี้ที่คุยกัน ใช่เราก็มาอยู่ตรงนี้เราจะยังไงกันต่อเราก็เลยไปที่ P3 เสร็จเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นเส้นทางเรือที่ค่าตั๋วมันรวมแล้ว เราก็เลยนั่งเรือมาตรงนี้ที่ P1 P1 เขามาส่ง P1 เลย ใช่เขามาส่งที่ P1 เสร็จปุ๊บเราก็เดินมาที่ Station 2 เพื่อที่จะนั่งรถ Panoramic Vehicle พาโนรามิก ถูกแล้วนี่ โอเค Panoramic Vehicle มาตึ๊ดมาที่ S1 แล้วก็เดินแค่15 นาทีกลับมาตรงนี้ โอเค คือเป็น perfect route มากเพราะว่าขาไปเราได้เดินชมวิว ใช่ ขากลับเรานั่งรถกลับ สบาย คือไม่เหนื่อยเลย ถูกต้อง ไป เวลานี้เท่านั้นนะคะ ใช่ เท่านั้น ของเราคอมไบกันก็คือว่า C สรุปของเราเนี่ยไม่อยู่ใน A B C K เราเป็นมิวเพชร Justy and JK โต้ง C B และ A ผสมกัน ผสมกันมั่วรู้ตามใจชอบครีเอทเอาเองนะคะ มันคัสตอมไมซ์เองได้แล้วแต่เราเล ใช่ ย เพราะว่ามันมีทั้งทางเดิน มีทั้งทางเรือแล้วก็ทางรถ คือใครถนัดยังไง อ่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปที่พักที่ซาด้ากันเนอะ ใช่ ขับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง แหล่งใต้หน่อยพี่โต้ง พี่ต้อง แหล่งใต้ เผื่อมีสาวๆตาม แหล่งไม่ชับครับแหล่งไม่ชับ โอ้ ขนาดเพชรเนี่ยจะหาคู่ให้เพชรยังให้เล่นแอปในนี้เลยนะใช่ไหม พูดอะไรอ่ะ พูดอะไร อันนี้คืออะไร ไม่ถึงว่าเพชรอะชอบพูดในช่องว่าพี่มิวโสด อ๋อใช่ ให้ ค่ะ เล่นแอป โอ้ขายมึงจะขายไงแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิม จบก็เอาบัตรจอดรถมาจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ออกได้ โอเคเจอกันที่ซาด้า Hey, I hope you're doing well. I know it's been a while, but you're still in my head. I wonder if you think about me now and then, like I do right now about you. I wish it didn't have to end, but life is what it is, and I will try to mend. Though I'm kinda hoping that you feel the same as I do right now. Tell me now, 'cause I don't know what I'm supposed to do. I just wanna be right next to you. Morning อยู่ที่ซาด้าแล้วค่ะ บ้านของเราเนี่ยอยู่ในดาวน์ทาวน์เลยติดอยู่ในตัวเมืองเลยคือมันง่ายมากเดินลงมาก็คือเมืองเลย แล้วเมืองเขาก็ตรงที่เดินเล่นเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากด้วยคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดินจบแหละแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปทานกาแฟกินกันอยู่เขาบอกว่าเมืองนี้ใหญ่เป็นอันดับ5ของโครเอเชียกำลังคิดว่านี่ใหญ่อันดับ5แล้วหรอแล้วที่จะไปต่อจากนี้นี่คือเล็กลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าเราจะไปหากาแฟใช่ไหมคะเช้านี้ร้านไหนคะหรือว่าเดินดุมๆ หามา ต้องเชื่อไกด์นะคะ เพราะว่าไกด์เนี่ยชอบกินกาแฟ ไกด์เปิดร้านกาแฟ ไกด์เปิดร้านกาแฟอยู่ที่ภูเก็ตนะคะไปถ่ายไปแล้วด้วย บ้าน125นะคะมันทุกกี่นาทีวะเนี่ย So part of me, I was down and out, and nothing seemed to come my way. Here I go. นี่คือคนเหมือนแบบแต่งตัวมาเที่ยวคือแบบสีสันใส่เดรสกันสวยงามมากเมื่อคืนก็คือแบบเหมือนมีแบบไนท์ไลฟ์อะก็คือแบบเด็กๆนี่คือมาเที่ยวเต็มไปหมด First into this ที่เราอยู่เรียกว่า People Square ก็เป็น Central City Square นะคะ ก็เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของเมืองที่ในอดีตก็เป็นแบบนี้ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นแบบนี้เหมือนเดิม นาฬิกาตรงด้วยนะ นาฬิกาตรงใช่ปะ I only know that I got it back. อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ที่ชื่อว่าโดนาตุส สวยเนาะ จริง คือมันอยู่ยังไงมันก็ยังอยู่อย่างนั้นอะ Only know that I got it. มาถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ D16 Coffee Specialty Coffee อีกแล้ว Specialty ทุกที่
นี่ค่ะร้านกาแฟมาแล้วค่ะ อันนี้คือลาเต้ ลาเต้ แฟลตไวท์พี่มิวแฟลตไวท์กับลาเต้อัตราส่วนต่างกันยังไงหรอคะ เอาจริงๆเราว่าเราแต่ร้านนะ บางคนก็แบบว่าแฟลตไวท์ต้องดับเบิลช็อตลาเต้ช็อตเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราลาเต้คือเอาเรียงตามโฟมละกันก็คือแฟลตไวท์ก็คือโฟมน้อยสุดแล้วก็ลาเต้โฟม in the middle of cappuccino เราคิดว่ากาแฟมันเปิดกว้างมากไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่แค่สำหรับเราแต่ละชื่อความแตกต่างของมันคือโฟมนม แต่ว่าปริมาณกาแฟเท่ากัน ก็ถ้าเป็นเรานะใช่แต่ถ้าร้านอื่นเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะดับเบิลช็อตซิงเกิลช็อตแต่อันเนี้ยคือแฟลตไว้อะดูสีก็รู้ ใช่คือเห็นสีแล้วแบบมันต่างกันชัดเจนเลย ซิงเกิลแต่ว่านมเยอะไง นมเยอะปริมาณถ้วยก็แตกต่างกัน เขาเรียกว่าคาเฟ่ลาเต้ใช่ไหมก็คือคำว่าลาเต้แปลว่านมมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือนมเยอะนะคอฟฟี่ลาเต้อันนี้สาระมีอยู่จริง อันนี้เรื่องจริง นี่ไงให้แก้ตัวจากเมื่อวานแล้วไง ไม่ได้เป็นคนกะโหลกกะลานะ เดี๋ยวใครถ่ายแล้วไอ้นี่มาด้วยนะ ได้ค่ะไม่กะโหลกกะลา นี่เรื่องจริง พี่จัดตอนนั้นไปที่สวิตใช่ป่ะแล้วพี่จัดก็เดินไปสั่งป้าเขาบอกว่าขอลาเต้แก้วนึงเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผ่านไป5 นาทีป้าก็เอานมร้อนมาให้ แล้วพี่จัดก็เถียงเขาบอกว่า no I order latte ป้าก็บอกว่าเนี่ยลาเต้ไม่ใช่กาแฟร้อนกาแฟลาเต้เพราะว่าเราไปสั่งลาเต้แต่ว่าที่โน่นอ่ะถ้าสั่งลาเต้อย่างเดียวเขาจะเอานมมาให้ถ้าจะสั่งก็คือต้องสั่งกาแฟลาเต้วันนี้ทุกคนดูน่าเชื่อถือ เรานอนเต็มอิ่มไง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าดื่มตั้งแต่กลางวันตอนบ่ายก็คือรัวๆแล้วก็เริ่มต้องกรองแล้วนะคะทำอะไรอ่ะเขาลงน้ำยาหรอวะหรือว่าหินเขามีความพิเศษยังไงไม่ใช่เพราะว่าพื้นเนี่ยมันเกิดตั้งแต่สมัยโรมัน 2,000 กว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรคะเพราะฉะนั้นมันเลยผ่านการขัดถูการเวลามันก็เลยทำให้พื้นมันลื่นแล้วก็เรียบพี่โต้งต้องการจะบอกว่าคนเดินไปผ่านมาเป็นระยะเวลาหลายพันปีเมืองเนี้ย 2,500 ปีนี่จริงปะเนี่ยไม่รู้มันอยู่ในไกด์บุ๊กในที่โน่นโอเคไม่รู้เดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวมันพิสูจน์ได้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวดูพี่ไม่ได้มั่วนะLast year I thought about how things can come around just like that if everyone ในกลางเมืองก็จะมีตลาดขายผักผลไม้ด้วยนะคะแต่แบบสดๆเลยวันนี้จะทำข้าวเย็นกันอุ้ยดูดีหนูเอาวิทวานิลาหรืออันนี้คล้ายๆที่วันเมื่อวานเรากินสตรูเดลเนี่ยน่าจะเป็นอันที่เรากินอันนั้นก็คือเป็นเชอร์รี่ราคาไม่ถึง1 ยูโรนะ.8ที่กินเนี่ยคือราคาถูกมากได้ขนมปังแล้วถูกมากเท่าไหร่คะพี่จัดทั้งหมด 2.7 3 ชิ้น 2.7 เมืองนี้ราคาดีอ่ะใช่ของหลายๆอย่างก็คือแล้วเขาบอกว่าเมืองนี้แพงนะคือโค้ชบอกว่า everything is expensive แต่ว่าพอเรามาแล้วลงไปต่ำกว่านี้สักติดแล้วมันจะอีกนี้มันจะยังไงตอนนี้นะคะเดินออกมาจากกำแพงเมืองข้างหลังเนี่ยคือกำแพงเมืองอันนี้เราก็ออกมาด้านนอกก็จะเป็นในบริเวณของส่วนที่เป็นท่าเรือก็จะมีขายพวก private tour ไปเกาะนู่นนี่นั่นต่างๆข้ามสะพานไปเดินเล่นได้อากาศดีส่วนเรานั้นก็เดี๋ยวจะไปกินชีสไวน์ที่บ้านแล้วก็ค่อยออกมาเล่นน้ำบ้านคือดีอ่ะเนาะตอนเย็นค่อยทำกับข้าวกินวันนี้แบบชิลๆเดินอยู่ตรงนี้ข้างล่างมันเป็นเหมือนหินน่าจะเป็นอันตั้งแต่เมื่อก่อนอะแล้วมันจะเกิดการผุพังแล้วเขาก็เลยสร้างพื้นทั้งหมดที่เราเดินอยู่เนี่ยมาทับนะคะนี่เห็นข้างล่างคล้ายๆที่มาเก๊าที่โบสถ์อันนั้นอะกลางเมือง Thank you
สั่งรสอะไร เลมอนอร่อย ขอแงบ อร่อยเนาะ อร่อย refreshing จะชิมโยเกิร์ตไหม ได้เดี๋ยวชิม อ่ะเราว่าโยเกิร์ตก็ดี โยเกิร์ตสดชื่นมากเลย อร่อยมาก ไม่มีการแบ่งกันแล้วตอนนี้ อร่อยมาก ราคา ชิมไหม 35นะคะ มาที่เหมือนกัน ค่ะคือบ้านของเรา เราอยากได้รีวิวบ้านเลย living room น่ารักมากมีเปียโน แต่ว่าอันนี้ขอให้เห็นเรียวๆเลย เพราะเมื่อคืนมาถึงดึกแล้ว นี่คือ living room แล้วก็ข้างนอกนะคะ จะเป็น balcony คือวิวดีมากแต่ว่าร้อนมาก ตอนนี้น่าจะยังนั่งไม่ไหว เป็น two bedroom one bathroom นะคะ ห้องนอนอาจจะเละไปแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู และนี่ก็คือครัวคือ full option มาก รักสิ่งนี้มาก เครื่องล้างจาน แต่เขามีแบบ อะไรอ่ะ มีพวก ไม่มีเครื่องซักผ้าใช่ คือมีอินกรีเดียนทุกอย่างเลยใช่ ใช่ นี่คือเสน่ห์ของ Airbnb ว่าทุกคนเขาก็เอาของมาแบ่งให้นะ มีพาสต้า มีบักวีดพอร์ตริชมีโจ๊กบักวีดมีแป้งนะคะ มีชา มีทุกอย่างครบเลย เครื่องชงกาแฟมอคค่าพอตแล้วก็แบบซีซนิ่งสไปซ์ต่างๆ อุปกรณ์ครบครัน เตาอบ ก็คืออยู่ไปเลยอาทิตย์หนึ่ง เครื่องครัวอย่างดี นี่คือวิวจากห้องนะคะ คืนเท่าไหร่คะพี่โต้งแต่จำได้ว่าที่พักมันไม่ได้แพงเนาะแล้วมันดูดีมากโครเอเชียคือที่พักหาง่าย 8,400 คน2ห้องนอน หนึ่งห้อง นั่งเล่น แล้วก็มีบอลคอนี่ คุมนา 4 คนครับแล้วก็หารกันคนละ1,500 ไม่แพงอ่ะ ไม่แพง ราคาดีสุดๆ พาไปไหน อ๋อเพชชี่เหรอ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่ทะเลค่ะ ก็เดี๋ยวโอป้าจะพาไปนะคะ มันจะมีบีชที่เหมือนแบบมันก็คือต่อไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราเดินไปเราอยากจุ่มตรงไหนก็คือ โอ จุ่ม เค จุ่มขึ้นจุ่มลง ตอนนี้นะคะ5 โมงครึ่งจะ6 โมงละยังร้อนมากอยู่ เมื่อกี้ก็มีไปซูเปอร์ซื้อของกรุบกริบมาทำกับข้าวกินเย็นนี้ เดี๋ยวตอนนี้จะเดินไปที่บีชค่ะ ก็อาจจะเล่นน้ำกรุบกริบนอนเล่นชิลเมืองนี้มันชิลมากทุกคนคือจริงๆซาดาเขาบอกมันเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ5นะแต่เพชรก็รู้สึกว่าตรงที่เราเที่ยวมันก็มีแค่แอเรียเดียวที่เป็นโอทาวแต่ว่าตรงอื่นก็อาจจะ explore ได้อีกแต่เพชรดูรอบๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเราอาจจะนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะรอบๆก็ได้นะคะหรือไม่ข้ามก็ได้แล้วก็ชิลแบบเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยโอเคแล้วอ้าวลงไปเลยอะไรข้างล่างอะขึ้นเรือแล้วค่ะไปกับคนไหนไปกับใครก่อน Rent a boat คืออยากรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเหมือนเอาขนมปังมาตากแดดล่อให้นกมาอยู่ตรงนี้เหรอหรือคือขนมปังที่เดี๋ยวจะให้นกแต่นกก็คือหาของกินอยู่แถวนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นบีชอันตรงนี้ยังไม่ได้ถึงบีชแต่ว่ามันเหมือนเป็นตรงที่เขามากระโดดน้ำกันเวสป้านี่คือทางเมืองเลยค่ะคุณจะเอาตรงนี้เหรอใช่เขาไปเล่นน้ำตรงนู้นกัน มันเป็นแบบเหมือนมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะความสูงมันกระโดดน้ำได้ตรงเนี้ย คุณมิวกระโดดไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้โอ้โหแดดมันแบบแสบผิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วควรจะกลับไปทาครีมกันแดดก่อนปะ ร้อนมากอ่ะ ไปตรงนู้นมันร้อนเหมือนตอนเที่ยงที่บ้านเราอ่ะ ใช่ไม่งั้นเราต้องลงน้ำไปตรงรีบไปลงน้ำ ลงก็คือลงเลยก็ขึ้นอ่ะได้ ตรงเนี้ยมันโดดได้เว้ย น้ำมันน่าโดดหรือเปล่าก่อนขอดูก่อน อุ้ยสบายเพชรดูว้าวนี่นะคะถึงแล้วค่ะโคโรวาเร่ก็เป็นหาดที่เราจะมาเล่นกันนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นตามเรียบฝั่งเนี่ยลงไปยาวๆเลยนี่เขาก็มีวอลเลย์บอลชายหาดกันหนุ่มๆนี่คือโอ้โหสีกางเกงว่ายน้ำนี่คือจี๊ดจ๊าดมาก Those days when we were happy, we said we would never give up. นี่นะคะก็จะมีพุ่นกันไว้ให้ตรงนี้มันจะมีสระเด็กด้วยเป็นเหมือนร็อกพูลค่ะคล้ายๆที่ซิดนีย์แต่ว่าทำแบบ proper กว่าร้อนมากเลยเนอะแต่เราต้องลงน้ำไหมใช่คือถ้าเราลงเดี๋ยวเราจะแฮปปี้เลยตรงตอนนี้ก็คือร้อนมาก Tell me why we have to hit the ground when it's easier to ไปจ้าอู้เย็นรสชาติเป็นไงบ้าง น้ำไม่เค็ม
ค็มเหมือนบ้านเราปะน้ำไม่เค็มเหมือนบ้านเราเลยไหนลองชิมดูดิ me why we have to hit the ground when it's easier to fly higher, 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 why do I take you higher? คอนเทนต์วันนี้คอนเทนต์เย็นนี้นะคะเดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกันเอง เมนูมีอะไรบ้างนะคะ จะมีไข่เจียวหมูสับค่ะ แล้วก็เป็นสเต็กโดยพี่โต้งแล้วก็เรา กะหล่ำปี กะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็โตโรจมูกกะปิหรือจมูกกะเพราจ๊ะ หมูอิตาเลียนเบซิล โอเค อันนี้เป็นดินเนอร์ไทม์แล้วนะคะ สวัสดีครับ ทำอะไรบ้างคะวันนี้ วันนี้เรามีไข่เจียวโดยน้องพิชชี่ครับ อันนี้ซุปนี้ของน้องมิวครับ ค่ะ ผัดผักครับ อือหือ มี ไส้ ฮอทดอก กรอก แล้วก็มีสเต็กครับ แล้ววันนี้ไวน์ที่เราดื่มนะคะ เป็นไวน์มาจากสโลเวเนียค่ะดูเอต ดูเวท และนี่คือวิวของเรา ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. Oh. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนแรกวันเนี้ยคิดว่าจะพักไม่ถ่าย เพราะว่าอยากจะมีวันที่อยู่เฉยๆบ้าง แต่วันนี้มันดีมากเลยจนต้องหยิบกล้องออกมาถ่าย ก็คือเราไปไร่วายมานะคะซึ่งตอนแรกไปเราไม่ได้คาดหวังอะไร มันเล็กๆ แล้วก็พูดกับเขาไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอลูกชายเขามาสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไป วายก็ดีเขาก็พาไปเดินชมไร่มีน้องหมาให้กินลูกฟิกสดๆจากต้นสนุกมากเป็นวายทัวร์ที่สนุกมาก จะขอใช้ฟุตเทจของพี่มิวเข้ามานะคะ คือมันดีมากจริงๆ ตรึ้ง นี่เจ้าของไวนารี่นะคะกำลังพาเราไปเดินดูไร่องุ่นนะคะ ที่สวนหมูเขาพาไปปะ ที่สวนหมูไม่ได้พาเพราะว่าดื่มเยอะไปหน่อย ต้นโอลิฟออยล์นะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นของญาติเขาแล้วก็เป็นเพื่อนบ้าน ของเขาก็มีอยู่ตรงโน้น ต้นโอลิฟออยล์เนี่ยหลังจากที่ปลูกมาประมาณ 5 ปี สามารถที่จะ harvest ได้ปีละครั้ง แล้วมันมีอายุอยู่ประมาณ100 ปี200 ปี โอ้ ขึ้นอยู่กับเราดูแลเขายังไง ต้นโอลิฟที่นี่นะคะ มันคือปกติมากแต่ที่ไทยโคตรแพงเก็บเกี่ยวได้100 ปีเนาะ ก็คือ5 ปีแรก 5 ปีแรกเรา จะเก็บไม่ได้ ใช่แต่หลังจากปีที่ คือไม่รู้จะทิ้งมรดกอะไรไว้ให้ลูกหลานทิ้งต้นโอลิฟไปให้นะมีอาชีพแน่นอนอยู่ที่ไทยแพงด้วย ถูกปะ 5 ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนโอลิฟ ของเขา ใช่ แล้วเขาจะพาเราไปเก็บลูกฟิกด้วย เฉยเลยอยู่ดีๆได้แบบ picking fruit เฉยเลย ใช่ เมื่อกี้ แล้วดูนี่เพชรนี่คือลูกโอลีฟอ่ะ จริงเขาจะเอามาทำน้ำมันมะกอกนะคะยังอ่อนๆอยู่เลยมันต้องสีดำก่อนเนอะถ้าเราจะเก็บ อ๋อไม่สีเขียว เขียว สี เขาเก็บ ดำคือ เขียว อันที่มันเอาไป ดองแล้ว Oh this is a fig tree Who's gonna eat the first pig? lady first Oh It's very natural. Look at Who's this gonna try? You can eat it like this. There is no pesticides, nothing. It's very healthy. So you can eat it with skin also. It's very. หวานมาก จริงเหรอ May I try Yes. And how about the other? หวานมาก
พี่เคเลยอันเนี้ยพี่เค ใช่ไหมคะ ซื้อมาเลยอะอร่อยมาก อร่อยมากใช่ไหม Very fresh. วันนี้คือแบบ อร่อยมาก เอาออกมาจากต้นสดๆอ่ะอร่อย Thank you so much ฮาวาล่ะ Morning. Morning. ดีมาก อุ้ย Oh I can see the grape So what's the difference from the black olive and the green olive? Yeah. It's all the olives, but it's a matter of sort. There are different types of the different varieties of the sort. Till the end, this will be green, and some of the other ones they will be dark. but you can tell which one gonna be like green at the Yes, end. because we know what we grow. Do you make the olive oil by yourself? Oh, so you have your factory to make the oil. No, Make the we olive have oil. we don't have our own factory, but we pick them, Uh-huh. we put it in big basket, and we drive to the factory to melt them. And Ah. to come, it's easier to pay the factory for two For or three, produce the oil. Yeah, 2 or 3 hours of melting, and that's it. And make it your own Yeah. olive oil. They give us back our own olive oil. มันก็ดีเหมือนกันนะที่เราแค่ปลูก แต่เราก็มีคนที่ลงทุนเรื่องเครื่องจักรอะไรต่าง เหมือนโรงสีบ้านเราอ่ะ อืม คือ ปลูกข้าวมา ไม่จำเป็นจะต้องมีโรงสี อืม แต่ว่าเขาจะมีโรงสีกลางอยู่ แล้วทุกคนก็เอาข้าวมาสีมาสีที่โรงสีแล้วก็เอาข้าวกลับไป อืม แต่ว่าด้วยบ้านของเขาอ่ะคือมันแฟร์ไพรส์อะมันไม่ใช่แบบว่าเราต้อง ไปสู้กับราคาใช่ อะไรอย่างนั้นเขาก็เลยว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างโรงงานเพราะว่ามันแพงมาก ก็คือการ เอาไปที่โรงงานใช่ การเป็นเกษตรกรที่ต่างประเทศคือคนรวย และตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารที่เขาแนะนำ Restaurant Grill So Pot จากไล่วายของเขาไม่ไกล ซึ่งเป็นร้านที่เป็นอาหารแบบ traditional มาก เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมนูอาหารเนี่ยเรียกว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดรูปให้เขาดู Yeah thank you เป็นวันที่ดีแบบไม่ต้องคาดหวังอะไร ใช่ เนาะบางทีบางอย่างไม่ต้องคาดหวัง ปล่อยใจไปตามเส้นทาง ไปไหล ปล่อยไหลจริงร้องให้ใครหรือเปล่าเพลงนี้ ต้องดูหน้าคนที่อยู่ตรงข้าม ต้องแบบห้ามร้องเกินกี่วิ อ๋อยังได้ ไม่ต้องคิดคำนึงถึงเหตุผลแค่เลือกคนที่เธอต้องการ ไม่เป็นไรพี่จัดเพราะว่าคีย์มันจะไม่ตรงมาก ฉะนั้นไม่โดนลิขสิทธิ์ร้องได้เอาเด้อ เอาเด้อ เอ อันไหนชี้ก่อนชี้วัน พ่อเขาบอกให้ไปดูเขาบอกว่าตามเขามาดูค่ะ เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่ต้องควรมา พี่ต้องมาดูเร็ว พี่ต้องควรมาอุ๊ย sorry นี่นะคะเขาให้เข้ามาดูครัวคือมันเป็นอาหาร traditional ของเขา เป็นเครื่องทำอาหาร เฮ้ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย พี่ว้าวต้องมาดูเร็ว ว้าว ทุกคนเคยเห็นไหมเนี่ย one pork one lamb one pork Ja. lamb Ja. yeah okay Значит, порция, я не...ว้าว yeah Сейчас อันนี้เขาบอกเป็นแบบ traditional sweet ของที่นี่เป็น dessert Топ gratis. Gratis. ของฮาวาลาน่ารักมากเลยอ่ะ Значит, เข้าใจแล้วคือเหมือนข้างล่างเหมือนมีน้ำแล้วเขาให้ความร้อนจากด้านบน อันนี้คือเตาถ่าน วันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้หาจากรีวิวไม่มี ไม่ใช่ว่าเขาเอามาให้เราโลนนะ ไม่เนี่ยเพราะว่าเนี่ย ต
ตอนนี้ก็คือแบบมีปัญหาเรื่อง language barrier นิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนคือเขาที่นี่คนโครเอเชีย nice มากน่ารักมากแบบแฮปปี้มากอะไรคะเนี่ย อันนี้คือวายฮอสวาย house wine ของที่นี่ ของที่นี่ใช่ เมื่อกี้ดื่มกันไปแล้วกี่แก้วคะเนี่ย ไม่ได้นับ ไม่ได้นับแต่นี่ก็ไปต่อ อันนี้เป็นของหวาน บอกว่า ของหวานที่นี่เขาให้กินได้เลย กินได้เลยเหรอ หรอ ใช่เขาเอามาให้เราชิม มันเหมือนเคลือบน้ำตาลสิ่ง เดี๋ยวเขาจะ มาชิมสิ่งนี้กันที่เหมือนเป็นแป้งทอดของเขานะคะ เหมือนมันผสมความชีสนิดนึงด้วยเนาะลองดู ไม่ขมร้อนนะ ไม่ร้อนแต่อร่อย แต่อร่อย อร่อยก็เหมือนโดนัท โดนัทแต่ข้างในมันไม่เหมือนโดนัทนุ่มกว่าใช่ข้างใน พี่ว่า มัน เหมือน ห มี อมอะ texture แบบชีส มันเหมือนเนี่ยมันมีเนื้ออะไรทุกอย่างข้างในทำให้มันแบบมอยส์อะ แต่เราชอบมากเลยมันเหมือน เห โด มือน นั อา ท รมณ์แบบ วันนี้เป็นวันที่ดี ไข่เบเนก้าแล้วก็ซอสดีมาก คือมีสลัดมานะคะ คือแบบมีทันดิ้งดีมาก ใหญ่มาก คือของทุกอย่างดูแบบเฟรชมาก มาแล้ว มาแล้วโอเคเขาทำมันน่าจะถั่วเองมาเองอ่านรีวิวไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยเขาก็จะสั่งไม่เป็น เอาเลยกินเลยเราถ่ายแบบเรียวๆ คือหลุดขึ้นมาเลยปะ มันเขาเรียกมัน เฮ้ย เป็นยังไง มันคือยังไง อันนี้คือแรมปะ มัน ใช่ เหมือนรู้แล้ว มันคือการซูวีแบบ traditional traditional โอ้โห หน้าแต่ละคนตายละ ดีมากเนี่ย ละลาย ดูความมอยส์ของเนื้อนะคะ มันละลายเลยอ่ะ มาเลยเพชรจะลองว่า ไม่มี ได้ไม่กินเลย ไม่กินอร่อยมากอร่อย เดี๋ยวพี่เลือกพาร์ทให้ เนื้อวัวคือ ดีนะ มาก ขอบคุณอะไรก็ตาม ที่ทำให้เราได้ ที่เราถ้าเราได้มากินที่เราถ้าเราเจ้าของไร้วาย เนื้อวัวละลาย ฝากตัวลองทานนะ ค่ะ จะได้ไหมเนี่ยแต่จะลองเปิดใจ ลองดู จริงๆก็เปิดใจทุกครั้งแต่ยังไม่ผ่านแค่ไหน ไม่รู้นะลองดูก่อน ไม่มีกลิ่นจริงๆมีเหรอ มีปะ ไม่มี มีปะมีปะไม่พี่ว่าไม่มีกลิ่นเลยไม่มี พี่ยังไม่รู้ เล เลย ยมันเป็นร้านพี่เลยบอกเห็นว่ามันเป็นเนื้อ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกัน2อย่างก็คือ texture เจอใช่ วัวจะดูนุ่มกว่าอันนั้นเนื้อแกะอาจจะแบบมีความลีนกว่า แต่วัวนุ่มกว่า ใช่ใช่ ตอนนี้คือเขาเอาขนมอันนี้มาให้เพิ่มอีก เขาดูรักพวกเรามากเลยอ่ะ คือเขาไม่ค่อยเจอคนอย่างพวกเรา อาจจะไม่ค่อยเจอคนชาตินี้ไม่ค่อยเจอคนไทย ไม่ค่อยเจอคนเอเชียนนะคะ แต่ทุกอย่างก็คือดีมาก อร่อยทุกอย่าง วาร์ปมาที่เวลา20:30นะคะ แต่ยังสว่างอยู่เลย กลับไปพักได้วันละ 3-4 รอบนะคะ เดี๋ยวก็มาดินเนอร์กันแล้วก็จะมาเล่นริมทะเลอีกด้านนี้เพชรยังไม่ได้มาเนี่ยวิวดีมากเลย ไวท์ดีมาก เวลา2 ทุ่มแล้วอากาศแบบนี้ จริง นี่คือควรจะออกจากบ้านตอนหลัง6 โมง กลางวันเนี่ยอยู่บ้านไปนะ เปิดแอร์เย็นๆไปเลย โอ้ยดีมาก แสงนีออนนี้มันเป็นเหมือนท่าเรือน้ำลึกอ๋อก็ไม่ลึกนุ้ยคือน้ำใสมาก น้ำใสเห็นหมดเลย ตอนนี้ก็ทุกคนมารอดูซันเซ็ตกันน่าจะคนทั้งเมืองมารวมกันตรงนี้แบบสวยมาก สวยมากเห็นเด็กๆเขามาถ่ายอะไรในรูแล้วก็เอาหูมาแนบในรูกันนะคะ น่าจะได้ยินเสียงแบบที่เราได้ยินขึ้นมาแน่ๆซีออแกนนะคะหาข้อมูลมาให้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บฟังใจทรายนะคะ ถ้าอยากไปอ่านเต็มๆก็ไปอ่านในเว็บเขาได้เขียนไว้ละเอียดเลย เดี๋ยวเพชรเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือเขาบอกว่าสถาปนิกชาวโครเอเชียนะว่านิโคล่าเนี่ยเขาเหมือนกลับมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาบ้านเกิดก็คือเมืองซาดาเมืองเนี้ยหลังจากที่พังเพราะสงครามโลกครั้งที่2นะคะเขาก็เลยเหมือน
ใช้ความคิดของเขานี่นั่นสร้างบริเวณที่เพจนั่งอยู่ให้กลายเป็นเครื่องดนตรีเป่าลมขนาดยักษ์ซึ่งก็จะมีเสียงสูงต่ำต่างกันไปนะคะตามที่เมื่อกี้ตามรูต่างๆที่เมื่อกี้เด็กๆเอาหูไปฟังมันก็จะเกิดเสียงสูงเสียงต่ำต่างกันกลายเป็นเหมือนบริเวณเป็นแบบเครื่องดนตรีขนาดใหญ่เลยมันจะมีเสียงเป็นเสียงเป่าเครื่องเป่าเจ๋งอะเจ๋งมากเลยถ้าใครมาก็แนะนำมาฟังนะคะมาช่วงเย็นนี่แหละเพราะว่ามากลางวันนี่คือน่าจะไม่ตรงนี้คือสวยมากเป็นบริเวณที่ซันเซ็ตวันนี้นะคะก็วันนี้ขอจบไปแต่เท่านี้ค่ะพรุ่งนี้จะไปสวิตแล้วมีคนเคยกล่าวไว้ว่าซันเซ็ตที่ซาดาเนี่ยสวยที่สุดในโลกนะคะนี้ต้องพิจารณาเอาเองนะคะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าซีโอแกนแหละก็จะเนี่ยมีเสียงเพลงขึ้นมานะคะทุกคนได้ยินเนาะได้ยินไหมว่าแต่คือคนมันเยอะมากเรามาทันแสงสุดท้ายพอดีเลยค่ะ May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point.คุยกันไว้ว่าถ้าโดนค่าปรับจ่ายค่าปรับเลยค่ะเพราะมันสวยมากตรงนี้เพียงไม่อยากเดินกลับไปรถโอ้ลมเย็นมากเลยอ่ะสวยมาก He called here and he told her that oh I got full friend and she had a really funny last name Milk และข้างหลังเพจนะคะก็คือเมอรี่ค่ะในเรื่อง Game of Thrones นั่นเองนะทุกคนไม่มีใครฟังพี่โต้พูดเลยอ่ะไม่มีใครฟังยังพูดเลย หิวน้ำเรามาทันแสงสุดท้ายพอดีเลยค่ะ